สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการใช้เครื่องมือที่สำคัญสำหรับการปั้นงานในโปรแกรม Blender ซึ่งจะประกอบไปด้วย1. Edge Flow 2. Loop Tools และ 3. Smooth Vertices นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเปิดใช้งาน Add-on ทั้ง2ตัวก่อนนะครับมาที่เมนู Edit แล้วก็เลือก Preference นะครับตรงแถบทางด้านซ้ายมาที่ Get Extensions นะครับช่องเสิร์ชนะครับเราพิมพ์ไปได้เลยนะครับ Edge Flow นะครับแล้วกด Install ลงไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Loop Tools นะครับกด Install ไปเช่นเดียวกันนะครับทั้ง2 Add-on นี้นะครับจะทำงานเฉพาะใน Edit Mode เท่านั้นนะครับผมเอาเพลงขึ้นมา1แผ่นนะครับเห็นนะครับผมเปลี่ยนเป็น Object Mode นะครับตรง End Panel ทางด้านขวานะครับLoop Tools จะขึ้นมาอยู่ภายในนะครับแถบ Edit นะครับโอเคเช่นเดียวกันนะครับส่วนของ Edge Flow นะครับจะอยู่ที่ Context เมนูนะครับคือกดคลิกขวานะครับถ้าเราตั้งค่า Keybind นะครับเป็นแบบใช้งานปกติเนี่ยมันจะอยู่ทางใช้คลิกขวาเอานะครับเหมือนเรากดคลิกขวาในโปรแกรมต่างๆ Windows เนี่ยก็จะขึ้นเมนูย่อยเขาเรียกว่า Context เมนูอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีตรง Set Flow เนี่ยก็คือเป็นเมนูของ Add-on Edge Flow นะครับจะมี Set Flow Set Curve Set Linear นะครับให้ได้ใช้งานนะครับต่อมาผมจะยกตัวอย่างวิธีการใช้งานนะครับ Add-on ทั้ง2ตัวนี้เริ่มต้นนะครับจากนะครับนำเพลนขึ้นมาแล้วก็ซับเพิ่มลูปคัทลงไปนะครับถ้าผมอยากจะทำให้นะครับด้านบนเนี่ยมันเป็นเค r ร์ฟเป็นมีความโค้งเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับโอเคแล้วก็เราก็เลือกนะครับจุด vertex นะครับกดชิปค้างนะครับเลือก3จุดนี้มาที่ curve ตัวนี้นะครับของ Add-on Loop Tools นะครับกดมันก็จะปรับโค้งให้อัตโนมัตินะครับแล้วมันก็จะมีนะครับเป็นคิวบิกก็คือเป็นโค้งนะครับถ้าเป็นลีเนียเนี่ยมันก็จะเป็นเรียบเหมือนมุมหลังคานะครับส่วน influence นะครับมันก็จะเหมือนว่าอยากจะให้มันโค้งเนี่ย100%ไหมหรือแค่50%เราสามารถปรับได้นะครับอันนี้ก็คือเราใช้ Loop Tools แต่เราก็สามารถใช้ Edge Flow ได้ด้วยนะครับเลือกนะครับEdge ทั้งหมดตรงนี้นะครับคลิกขวา Set Flow Set Curve นะครับจะเห็นว่าตัวนะครับตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้คล้ายๆนะครับแต่ว่ามันจะมีความละเอียดมากกว่านะครับให้ได้เลือกนะครับโอเคอันดับถัดมานะครับถ้าเราอยากจะให้เส้นตัวนี้ตรงนะครับเราลองมาดูนะครับตัวนี้ก็อาจจะใช้คำสั่ง G stretch นะครับมันก็จะตรงนะครับเป็นในแนวระนาบกันนะครับ แล้วก็มีออปชันนะครับเมนูมุมซ้ายล่างเนี่ยเวลาเราใช้คำสั่งต่างๆของ Add-on หรือว่าของเครื่องมือ Blender ปกติเนี่ยเราดูที่เมนูมุมซ้ายล่างเสมอนะครับบางทีเนี่ยมันจะมีเมนูให้เราสามารถปรับค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับโอเคส่วน Flatten นะครับG State ก่อนอื่น G State เนี่ยเราสามารถนะครับถ้าเราเลือกEdge แค่นี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นมุมฉากได้นะครับหรือเราจะใช้เป็น Relax ก็ได้นะครับRelax มันก็จะได้แบบนี้นะครับเราสามารถกดแค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับแล้วเราก็กด Iteration นะครับก็คือทำซ้ำๆนะครับอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับเราใช้ Set Flow นะครับโอเคต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะ
อยากจะได้เฟดเป็นวงกลมเครื่องมือที่เราใช้บ่อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่าทุกคน99%เก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ใช้ Add-on Loop Tool เนี่ยต้องใช้อันนี้แน่นอนคือ Circle นะครับโอเค Circle ง่ายๆนะครับเรามาดูอันนี้ก็คือวิธีการนะครับเจาะช่องนะครับเป็นวงกลมแบบนี้คนส่วนใหญ่ก็จะทำแบบนี้นะครับแต่นะครับคนส่วนมากอาจจะไม่รู้นะครับว่านะครับ ตัวคำสั่ง Circle เนี่ยมันจะมีคำสั่งย่อยนะครับที่เราควรต้องให้ความสำคัญนะครับโอเคสมมุติผมอยากจะเจาะช่องตรงอ่าตรงนี้แล้วกันแบบนี้ผมก็ใช้กด Circle ได้นะครับจะเห็นไหมครับว่ามันเนี่ยพื้นผิวเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับเราสามารถแก้ไขให้พื้นผิวมันดีขึ้นได้ขึ้นมาหน่อยนะครับโดยใช้ติ๊กที่ flatten ออกนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะพยายามให้ตัวเฟดด้านนอกวงกลมเนี่ยคงเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับส่วน regular นะครับหมายความว่าเราอยากจะให้มันเนี่ยมันกลมตามให้มันกลมไป100%ไหมนะครับแบบนี้นะครับถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่กลม100%อาจจะเราดูได้นะครับตัวเนี้ยมันจะไม่เฉลี่ยนะครับให้มันกลม100%แต่ถ้าเรากด regular ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเฉลี่ยระยะห่างของ age เนี่ยดีขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นฟังก์ชันนะครับที่เราต้องจำเอาไว้ว่าควรต้องกดในควรต้องติ๊กอย่างเช่น flatten เนี่ยติ๊กในกรณีไหนบ้างถ้ามันเป็นflat surface เนี่ยเรา flatten ไปได้เลยแต่ถ้าเป็น curve surface เนี่ยเราควรต้องติ๊กออกนะครับ ในการใช้ Loop Tools นะครับหรือว่า Edge Flow เราสามารถเอามาช่วยในการปั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับก็จะทำเป็นเส้นโค้งก่อนจากที่สอนไปนะครับเป็น Curve โอเคพอเราได้ Curve แบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลือก Edge Extrude มันขึ้นไปนะครับ Set ผมเลือก Fade แล้วก็ Extrude มาในแกน Y นะครับตัวนี้นะครับผมจะ Bevel นะครับผมสเกลไปก่อนโอเคเสร็จแล้วนะครับในบางกรณีเนี่ยเราอยากจะทำให้transition นะครับของพื้นผิวมันดีขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขเนี่ยถ้าเรามานั่งปรับองศาเองเนี่ยเสียเวลานะครับเราจะใช้นะครับแน่นอน Edge Flow นะครับเลือกนะครับ Edge ตามนี้นะครับอันนี้คือเส้นกั้นนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะไม่เลือกเพราะว่าเราอยากจะให้มันคำนวณพื้นที่ด้านในเท่านั้นนะครับคลิกขวา Set Flow นะครับแล้วก็เลือก Set Flow เห็นไหมครับตัว Add-on เนี่ยมันจะเฉลี่ยนะครับให้ Edge เนี่ยมัน flow ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีระยะห่างที่เท่ากันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแน่นอนนะครับมันก็จะมีเมนูมุมนะครับมุมซ้ายล่างนะครับเราสามารถปรับค่าเพิ่มเติมได้อ่าแล้วผมก็จะนะครับเพิ่ม Edge Loop เข้าไป
ใส่ sub-d modifier เห็นไหมครับเราก็จะได้พื้นผิวนะครับที่นะครับเนียนขึ้นกว่าเดิมอันเนี้ยก็คือหลักการใช้นะครับ Add-on Edge Flow แล้วก็ Loop Tool แบบง่ายๆนะครับในการทำให้พื้นผิวมันโอเคขึ้นกว่าเดิมนอกเหนือจากนี้นะครับเครื่องมือต่างๆนะครับของ Add-on Loop Tools เนี่ยเราควรต้องไปลองนะครับผมจะสาธิตเพิ่มเติมในการใช้ Add-on Loop Tools นะครับในกรณีที่เราอยากจะเพิ่มความละเอียดนะครับหรือเพิ่มจำนวน Geometry ของชิ้นงานตัวนี้ผมอาจสามารถ Subdivide ไปได้นะครับแต่เราสังเกตนะครับเราจะสูญเสียความโค้งเดิมออกไปนะครับวิธีแก้ไขนะครับเราสามารถนะครับเลือกEdge Loop ตัวนี้แล้วกด Relax ได้นะครับตัว Relax เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันนะครับให้เราได้เลือกใช้เหมือนเดิมนะครับส่วน Space นะครับก็จะเอาทรงกระบอกขึ้นมาอีก1ชิ้นนะครับอ่ะสมมุติมันมีนะครับ Edge Loop ที่ไม่เท่ากันคือเราอยากจะเฉลี่ยให้ช่องว่างในแนวตรงนะครับแนวตั้งนะครับมีระยะห่างที่เท่ากันนะครับเราสามารถเลือกตัวนี้แล้วก็ Edge Ring นะครับกด Space นะครับมันก็จะเฉลี่ยนะครับให้เท่ากันนะครับหรือเราสามารถนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดก็ได้เลือกแค่เส้นเดียวกด Space แล้วตรง Input เนี่ยนะครับเลือกไปที่ Parallel นะครับมันก็จะในระนาบเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งหมดเลยนะครับผมเชื่อว่านะครับคนส่วนมากเนี่ยไม่รู้นะครับว่าไอตัวเมนูมุมซ้ายล่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งมันคือเราอะต้องพยายามมาลองเล่นดูนะครับแล้วก็ลองหาวิธีนำไปใช้งานนะครับเวลาเราขึ้นโมเดลจริงๆนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาบางอย่างได้นะครับได้ดีขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะมีโมเดล2ตัวนะครับมาทดลอง Add on ให้ดูนะครับว่ามันจะสามารถทำให้โมเดลเนี่ยดีขึ้นได้มากแค่ไหนนะครับเราจะมาเริ่มกับตัวโมเดลชิ้นแรกคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการcopy collection ขึ้นมาก่อน แล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะครับตัวนี้ผมอยากจะทำให้เฟสตัวเนี้ยมันเป็นวงกลมนะครับง่ายๆครับมาที่ Loop Tools นะครับกด Circle โอเคมันเป็นวงกลมแล้วโอเคก่อนอื่นนะครับเราจะเห็นว่ามันสูญเสียนะครับพื้นผิวมันไม่ค่อยต่อเนื่องกันนะครับเราจะลองนะครับมาใช้นะครับ Add on โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกตรงนี้ก่อนแล้วลองใช้นะครับ set flow เห็นไหมครับตัว add on มันจะพยายามนะครับทำให้ transition เนี่ยระหว่าง A ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันดีขึ้นเช่นเดียวกันกับนี้นะครับค่อยๆเลือกนะครับไปทีละเส้นนะครับ
เคเมื่อได้แล้วอย่างนี้เรายังสามารถนะครับใช้ Set Flow นะครับเวลาเราดูนะครับตรงไหนที่ Transition นะครับมันไม่ค่อยดีอะเราเลือกอย่างนี้ก่อนลองกด Set Flow ดูโอเคดีขึ้นไหมถ้าเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเราก็ค่อยๆนะครับปรับไปทีละ section นะครับบางครั้งนะครับถ้าเราไปเลือกทั้งหมดเลยสมมุติเราขี้เกียจนะครับเลือกทั้งหมดเลยมาดูบางครั้งเนี่ยโอเคมันทำงานได้ปกติแต่บางครั้งอ่ะถ้ามันทำงานได้แบบว่าออกมาเป็นเพี้ยนเนี่ยเราพยายามเลือกทีละเส้นก็ได้นะครับโอเคเราทำ transition ได้แบบนี้แล้วเราลองนะครับใส่ subd modifier เข้าไปแล้วก็ตรวจสอบนะครับโอเคเมื่อเราปรับได้แล้วเราดูแล้วโอเคพื้นผิวเนี่ยออกมาดีนะครับหลักๆก็คือเราดูพื้นผิวนะครับสำหรับโมเดลตัวนี้นะครับดูพื้นผิวตรงนี้ว่ามันโค้งเนี่ยได้โอเคไหมถ้าเรารู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยยังโค้งได้ไม่ดีเราก็อาจจะปรับเพิ่มนะครับ โอเคเสร็จแล้วอีกหนึ่งคำสั่งเนี่ยที่ผมยังไม่ได้สอนไปก็คือ smooth vertice นะครับ smooth vertice เนี่ยมันจะเป็นการกระจายนะครับให้ vertice ที่มันไม่ค่อยดีหรือว่ามันไม่ค่อยสมูทบนพื้นผิวเนี่ยให้มันกระจายได้ดีขึ้นผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นผมรู้สึกว่าตรงนี้อ่า ตรงเนี้ยมันสมูทออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลือกนะครับมาที่ Vertex Mode เลือก Vertices ทั้งหมดคลิกขวานะครับ Smooth Vertices โอเคจะเห็นว่ามันมีการกระจายนะครับ Smoothing เนี่ยดีขึ้นเราสามารถปรับได้อีกปรับค่าได้อีกแล้วก็มี Repeat ก็คือว่าเราจะ Repeat Smoothing เนี่ยค่า 0.5 อีกเท่าไหร่ อ่าแต่อย่าลืมนะครับเวลาเราสมูทเนี่ยเราต้องมาเช็คนะครับตัวพื้นผิวอื่นๆด้วยว่ามันไปในทิศทางเดียวกันไหมนะครับโอเคอันนี้ก็เหมือนกันอย่างเช่นด้านหลังเนี่ยดูแล้วมันว่าสมูทมันออกมาไม่ค่อยดีเราก็กดสมูทได้เห็นไหมครับที่ได้ก็จะดีขึ้นนะครับก็จะดูสวยขึ้นแต่กรณีเนี่ยผมสามารถนะครับเลือก vertice ทั้งหมดนะครับแล้วก็กด smooth ไปนะครับ ใช้ repeat แค่1ก็พอนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นทรงลูกบอลนะครับผมก็เลยอยากจะให้มันสมูทออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ผมก็จะปรับแก้นิดหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยมันไม่วงกลมแล้วเราก็กดให้มันเป็นวงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับตามนี้เลย
แล้วเราก็จะได้งานนะครับที่ออกมานะครับดูน่าสนใจแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการนะครับง่ายๆในการใช้เครื่องมือนะครับของ Loop Tools แล้วก็ Edge Flow นะครับเขามีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขนะครับหรือว่าปรับนะครับให้พื้นผิวดีขึ้นกว่าเดิมนะครับที่ผมจะใช้เป็นหลักก็คือตัวนี้นะครับ เวลาเราเจอพื้นผิวเนี่ยเป็นพวกที่มีความโค้งหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเครื่องมือทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับงานชิ้นที่2นะครับอันนี้จะเป็นงานจากการใช้บุหรี่นะครับในการตัดให้มันเป็นรูปทรงขึ้นมานะครับวิธีที่ผมใช้นะครับผมจะทำแค่ส่วนหนึ่งก็พอก็คือตรงนี้แล้วก็ ลบนะครับอันอื่นออกไปก่อนเมื่อเราได้เนี่ยนะเราจะมาแก้ไขนะครับ topology เพื่อให้ใช้งานกับ sub-d modifier ได้นะครับง่ายๆนะครับวิธีที่ผมชอบใช้นะครับผมจะลดนะครับจำนวน polygon นะครับหรือว่าลบ edge อย่างเงี้ยให้ออกไปก่อนตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วผมก็จะทำการนะครับค่อยๆเชื่อมนะครับอันนี้ผมใช้ Add-on Nsoft แล้วก็ Mesh Machine หลายๆตัวนะครับที่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับมันก็จะช่วยให้ Workflow ของผมเร็วขึ้นนะครับเราได้ชิ้นงานตัวนี้มาแล้วนะครับแล้วก็แก้ Topology อีกสักเล็กน้อยแต่นะครับเราจะเห็นว่าตัวพื้นผิวเนี่ยมันดูว่า transition เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อย่างเช่นตัวนี้เราลองใช้นะครับ Set Flow ดูในขั้นตอนนี้นะครับเราอาจจะเสียเวลาอยู่บ้างนะครับโอเคอย่างนี้เนี่ย Set Flow จะเห็นได้ชัดเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็น Flat Surface เราใช้ Set Flow ขึ้นไปเพื่อให้นะครับความโค้งดีขึ้นนะครับส่วนด้านในนะครับ ผมจะใช้เป็นลองเป็น Smooth Vertices ดูโอเค Smooth ได้ดีขึ้นตัวนี้เนี่ยเราลองปรับดูนะครับ0ผมจะปรับเป็น0.5ก่อนแล้วกันแล้วก็ด้านบนอันนี้
โอเคอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ทำการผมจะใช้เป็นคำสั่ง radial array ของ hardop นะครับมันจะทำการก๊อปในแถววงกลมเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเรามาทำเองเนี่ยเราจะเสียเวลานะครับแล้วผมก็จะเดี๋ยวผม copy ตัวนี้มาก่อนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันมีความต่างยังไงด้านขวานะครับผมจะ dissolve นะครับตัวนี้ออกไปนะครับส่วนตัวนี้เก็บไว้เหมือนเดิมแล้วก็ทำการนะครับเพิ่ม loop cut นะครับเพิ่ม support edge นะครับเพื่อที่จะกั้นให้มันรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นขอบที่มีความคมนะครับตัวนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะครับใช้ค่าเดียวกันลองใส่นะครับ sub d modifier ลงไปนะครับโอเคเห็นความต่างไหมครับตัวที่ผมนะครับทำการที่มันมี edge loop ขั้นตรงกลางเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้ามันชิดเกินไปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการบีบนะครับโอเคส่วนตัวนี้ผิวนะครับไม่มีเส้นมากั้นนะครับจะดูเนียนกว่านะครับอันนี้มันเป็นข้อสังเกตแล้วก็ข้อควรระวังง่ายๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการใช้ add-on Edge Flow และ add-on Loop Tool เพื่อแก้ไขนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำก่อนในวิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้พื้นผิวเนี่ยมี Smooth Transition ที่ดีกว่าเดิมนะครับเราจะใช้ add-on ทั้ง2ตัวนี้ซึ่งฟรีแล้วก็ Edge Flow เนี่ยเราไม่ต้องไปเข้าไปโหลดใน GitHub มาลงแล้วเราสามารถลงผ่านโปรแกรม Blender ตรง Get Extension ได้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีแล้วก็เขาก็จะอัปเดตให้สามารถใช้กับเวอร์ชันล่าสุดได้นะครับโอเคสำหรับไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ตรง description นะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปโหลดแล้วก็มาแก้ไขกันเองดูนะครับโดยใช้เครื่องมือที่ผมสอนไปในวิดีโอนี้ทั้งหมดแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ